วัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ APT เชจู2024 ค่ะรอบนี้นะคะเราก็มีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นค่ะสำหรับแฟนๆรายการเทนนาตักก็จะรู้อยู่แล้วว่าแต่ละครั้งเนี่ยฝนก็จะมีเป้าหมายใหม่ใช่ไหมคะสำหรับครั้งนี้ฝนมาด้วยเป้าหมายที่ว่าอยากจะคว้าแชมป์ถ้วยแรกของปีให้ได้ค่ะแล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งนะคะก็คือว่าตอนนี้ชื่อฝนใน All Time Money List Thailand เนี่ยยังอยู่ที่หน้า 2ตอนนี้ล่าสุดเลยนะอยู่ที่อันดับที่144ค่ะฝนอยากจะขยับไปอยู่หน้าแรกเป็นท็อป100ประเทศไทยในทริปนี้ค่ะรายการที่ตั้งใจจะลงมากๆในครั้งนี้นะคะก็คือ Main Event กับ Women Event ค่ะเพราะเป็นรายการที่เรารู้สึกว่ามันได้ชาเลนจ์ตัวเองค่ะการเล่น Women Event เนี่ยเป็นสิ่งที่ฝนรู้สึกว่ายากมากๆเคยเข้าใกล้สุดก็คือได้ที่14ของ Women Event ค่ะครั้งนี้จะมาแก้มือไปดูกันว่าเราจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนฝากเชียร์ทีมไทยด้วยค่ะเต้นเราบายอินก็จะได้กระดาษอย่างนี้มานะคะจะลุ้นว่าเป็นตัวอักษรหรือว่าได้ของเลยฝนได้เป็นฮูดดี้1ตัวเดี๋ยวเราจะไปแลกกันอยู่ใน奖品ดูค่ะว่าดิ the white one can ได้ชุด the white one which size what size smallest one เจ๋งเลือกสีได้ด้วยค่ะก็ทำวันนี้เราจะมาประมวลภาพกีฬามันๆกันนะคะจะมาเล่าสู่กันฟังกับชาวเทนนัตตาค่ะในรายการ Mystery Bounty นะคะ Fight B ค่ะมาเริ่มกันที่แฮนด์แรกนะคะ Big Buy อยู่ที่800 Diller Less มาที่ 1,800 ผลเป็น Small Buy มีแจ็คก็เลยเลือกที่จะ call ไปฟอบออกมาเป็น 45x นะคะฝนก็เลยเบสไปประมาณ1เขา call มาแล้วก็ Turn 4ทีนี้เราก็จะเป็น 2 pair 4 แจ็คแต่เราก็กลัวว่าเฮ้ยหรือเขาจะติดเขาอาจจะมี4แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเช็คเขาก็เช็คแต่ว่าหน้าเป็นฝัดได้ด้วยริเวอร์เป็น4อีกใบหนึ่งฝนก็เลือกที่จะเรสไปเพราะว่าเราก็จะเป็นฟูลเฮาส์444แจ็คเพราะเราคิดว่าถ้าเขามีควอตเราก็จะยอมนั่นก็ต้องไปแล้วเขาก็คอมาฝนก็เปิดก่อนเพราะฝนเป็น small buy ฝนมีแจ็คเขาก็เหมาะไม่เห็นแฮนด์อีกแล้วฝนได้ฟูลเฮาส์แต่ฝนรู้สึกว่าเนื่องจากว่ามันพอร์ตเล็กด้วยทำให้ฝนได้ชิปมาไม่เยอะแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนเปิดก่อนแล้วก็ตอนในฟอบเนี่ยเราก็ไม่ได้นำมากเราก็เลยไม่สามารถเบสลีดออกไปก่อนได้ก็ทำให้คิดว่าทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเพราะว่าสมมติว่าฝนแบบเบสไปเยอะแล้วเขารีเลสมาในขณะที่เรายังไม่ได้เมทแฮนด์ไลฟ์ฝนก็อาจจะเหมาะไปตั้งแต่ต้นก็เลยยอมเป็นเช็คคอลดีกว่าแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ฝนเสียสแต็กไปครึ่งหนึ่งบิ๊กบายนะคะ 1,000 Cut off race มาที่ 2,000 ฝนเป็นดิลเลอร์ฝนคอไปแล้วก็ small buy ก็คอมา flop เป็น 668 นะคะฝนถือ 89 small buy ต้องจะเช็ค Cut off race มาที่ 2,000 ฝนที่เป็นดิลเลอร์คอ small buy คอ turn เป็น x เป็นใดๆนะคะ small buy เช็ค cut off เช็คฝนที่เป็นดิลเลอร์ฝนก็เบสไปที่ 2,000 เขาก็คอมาทั้ง2คนพอเป็น river ปุ๊บก็ใดๆเหมือนกันแล้วเป็น small buy เบสพอร์ตไซส์มาที่ 11,000 cut off 4ไปเหลือฝนซึ่งตอนนี้ของแฮนด์ฝนก็คือเป็น6688ก็คือเป็น 2 pair ซึ่งฝนคิดว่า small buy มีสิทธิ์ติดทริปได้มากที่สุดในการเบสพอร์ตไซส์แต่ก็เป็นไปได้ว่าเขาจะมี any 8แบบ8จิ๋วๆมาซึ่งมันก็ทำให้พอร์ตเนี่ยเราจะสปริตกันก็เลยตัดสินใจที่จะคอไปค่ะปรากฏว่าเขาเปิดมาเป็น62ซูททำให้เขามีทริป6นะคะส่วนเรามี2 pair N866 ก็เลยเสียสแต็กตัวเองไปครึ่งหนึ่งเลยอันนี้เป็นแบบแฮนด์ที่รูทชิปเยอะที่สุดคือคิดแล้วว่าเขามีสิทธิ์สูงเพราะเขาเป็น small buy แล้วเขาก็เช็คคอมาตลอดอีกใจหนึ่งก็เลยคิดว่ามันอาจจะ2 pair เหมือนกันแล้วก็มาสปริตกันก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ได้เรสแล้วก็คอไปเฉยๆก็เลยเสียสแต็กตัวเองไปเยอะเลยอีกแฮนด์นึงนะคะภาพกีฬามันๆ Triple Up มาค่ะคนซ้ายมือฝนเนี่ย All In มาด้วย 8 Queen of Suit แล้วก็มีคน All In มาส่วนฝนเนี่ยถือ King Jack Suit ฝนก็เลยเลือกที่จะ All In ก็เป็น All In 3 way ค่ะฟอบออกมาเป็น Jack 5 2ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีแพรแจ็คแต่ว่าคนที่ All In มาข้างหน้าเรา
มีโอเวอร์แพร์ซึ่งเป็นควีนตอนนี้ควีนยังนำอยู่เทิร์นเป็น 2 ก็เลยทำให้เราเมดทูแพร์ใช่ไหม2 แจ็คแต่เขาควีนเราก็ยังไม่นำริเวอร์ตกคิงฝนก็เลยได้เป็นทูแพร์คิงแจ็คก็เลยทริปเปิลอัพในแฮนด์นี้มาค่ะแฮนด์สุดท้ายนะคะที่ทำให้เราบัสออกมาแฮนด์นี้บิ๊กบายอยู่ที่ 2,500 แล้ว ทีนี้ซ้ายมือฝนเขา all in มา 12,000 ก็ประมาณ 5 บิ๊กชิปลีดเลือกที่จะ call ชิปลีดเนี่ยมีประมาณน่าจะถึง 300,000 ส่วนฝนเนี่ยมีสแต็กอยู่ประมาณ 58,000 ก็ประมาณ 10 กว่าเกือบ20 บิ๊กได้ ทีนี้ฝนถือ A Queen Suit ก็มีแค่ 2 ทางก็คือ all in or fold ก็คิดว่า A Queen Suit ก็ดีพอที่จะเล่นฝนก็เลย all in ไปที่ 50,000 กว่าชิปลีดก็คอลมาค่ะ เปิดมาเป็นคนซ้ายฝนนะ King 10 off ชิปลีดแจ็คส่วนเรา A Queen ซึ่งเรารู้สึกว่า A หรือ Queen ปักเนี่ย เราก็ยังจะได้ส่วนต่างจากชิปลีดมาปรากฏฟอบเป็น King แล้วก็ XXX คนที่เป็นช็อตเทดที่สุดที่เขาเอาอินมาคนแรกเนี่ยก็เลย Triple Up ส่วนเราไม่มี A หรือ Queen แจ็คก็เลย cover เราชนะไปค่ะ จบแฮนด์บัสออกมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนกำลังจะลงรายการชื่อว่าทีมอีเวนต์ค่ะ อันนี้เมมเบอร์ใหม่ของฝนเองถูกเชิญชวนมานะคะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครพาใครไป เคยเล่นแบบทีมอีเวนต์ไหมคะ พี่ไม่เคยเลยครั้งแรกเลยครับ หนูเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งแหละ แต่ว่าครั้งนี้เราจะคว้าแชมป์ไม่ได้ อ๋อ เพราะว่า สบาย มันจะได้2ถ้วยด้วย มากับพี่สบายอยู่แล้ว ว้าว ถ้วยไม่ต้องกลัว ยังไงคะ เทียบ ถ้วยรางวัล ก๋วยเตี๋ยว นั่นไงว่าแล้วแต่ตอนนี้เราจะต้องนั่งแยกโต๊ะกันนะคะ แต่ว่าถ้าได้เข้าไปนอกทั้ง2คนเนี่ยจะได้นั่งโต๊ะเดียวกันเดี๋ยวรอดูนะคะ ได้เลย ฝาก ครับ เชียร์ด้วยครับ 不浪费一丝一毫筹码的看戏，一般时候都看不着这种场面。我希望我还能有个30%。喂，没得了。那把不是意思。คือเขามีกติกาพิเศษค่ะว่าหลังจากเปลี่ยนเลเวลเนี่ยต้องสลับกับทีมเมทสมมติว่าเรานั่งโต๊ะ1ทีมเมทนั่งโต๊ะ2ตอนนี้เราลุกกลับไปนั่งเอา2ทีมมานั่งโต๊ะเราก็คือใช้สแต็กของทีมเมทสลับกันเล่นทุกเลเวลเฮ้ยบิยอนจัดอะก็จะเจอผู้เล่นใหม่ๆทุกเลเวล 应该不会开了。他不去。你都是小人好大人。公仔。谢了，我们换桌了，换位置的时候，他有人直接回来就等他一个，这不合理啊。 ของฝนนะคะกับพี่โอก็ฝั่งหนึงเนี่ยค่อนข้างดีสแต็กในชื่อฝนเนี่ยเกินเอเวอเรสต์ไปเยอะมากๆส่วนในชื่อพี่โอนะคะก็กลางๆยังเล่นได้อยู่ค่ะแต่ว่าความเป็นไปก็คืออันเนี้ยเขาห้ามรีบายดังนั้นเราก็คือต้องแบบเพย์เซฟมากๆตอนแรกกะว่าเฮ้ยช็อตและหรือแบบเล่นแบบบูแล้วเดี๋ยวเราไปรีบายให้สแต็กหนาขึ้นดีกว่าปรากฏว่าไม่ได้อะก็เลยใช้กลยุทธ์ว่าแบบเล่นดีๆ แล้วไปกันต่อ นี่นะคะเมื่อกี้ฝนตั้งน้องเป็นการ์ดโปรเทคเตอร์แล้วปรากฏว่าทีมเมทของเรามีอีกตัวหนึ มี ง ด้วยคราวนี้แหละ2ตัวชนะชัวร์ เอาวางเลย เอาวางเลยอ่ะ นี่ 2ตัวเป็นแฝดกัน นี่ช่วยกันดูไพ่สอง ช่วย ตั กัน ว ดูไพ่ เก่งมาก ดูหนึ่งแล้วตอนนี้อันนี้หนึ่งแล้ว จัดให้ หนึ่งเลย แล้วมีบิ๊กเนี่ยเรื่องอันดีๆค่ะตอนแรกพวกเราก็รันดีมาก รันดีช่วงแรกรันดีมาก แต่พอกลางๆก็ทรง ค่ะ ๆพอปลายๆนี่เอาจริงนะไพ่นี่ที่ออกมานี่คือไม่น่าเล่นเกมเนี่ย
ต้องเล่นเกมอื่นเหนื่อย คือสำหรับฝนก็เล่นไม่ได้เลยเหมือนกัน ใช่ คือคอไปดูก็ไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือต้องโฟลทิ้งค่ะ เราก็เลยเล่นกันไทยมาก ใช่ ๆ จนเมื่อกี้เพิ่งสวิตช์กันฝนลงไปนั่งถึงเนี่ยเหลือประมาณ3บิ๊กไบค์ ครับ เราก็เตรียมกันไปแล้วว่าโอเค จะมีเรนจ์ประมาณนี้เราต้องเอาอินแล้วเพราะมันช็อตมากๆหนุ่มเปิดมามีอะไรคะ A King Suit เราแบบยิ้มหวานแล้ว แต่ UCG เขาโอเพนเลสมาก็สตรองอยู่แต่เราก็สตรองมากๆแล้วอะ ใช่อะ ไม่มีไอเดียกว่านี้แล้ว 3 บิ๊กอันนี้ แล้วก็ คือสีที่สวยที่สุด แล้วก็ สำหรับการเป็น3 ออ บิ๊ อิ ก นไปอย่าเรียกว่าอออินเลยแค่เหมือนคอเขาอะก็คอไปก็ฟอบก็ตามที่เราคิดครับ A ตกเลย ป๊า ปาด รีเวอร์ยังสบายใจอยู่ เทิร์นก็ เทิร์นยังสบายอยู่ แห้งๆไม่มีอะไร เราก็ภาวนาอยู่อย่างเขามีเหลือแค่2เอาท์ครับ เราก็ภาวนาอยู่ว่าอย่านะ แล้วก็เต็มหน้าเลยครับ โบะ เลดี้กาก้า ติดเซตเข้าไปแบบ โอ้ตอนแรกผมคิดว่าสบายแล้วอะคิดว่าแบบสบายแล้วอะ คิดว่าแบบมาแล้วจังหวะของ อืม ช่วงทำยิ่งเราอะไรอย่าง การ เงี้ยค ที่ รับ เราจะคัมแบ็กนี่ ใช่ มันโอกาสนี้เท่านั้น อันนี้นะครับโป๊กเกอร์ก็มีแพ้มีชนะ ไม่แต่ขอชนะเยอะกว่าได้ปะ นั่นน่ะสิคะ แต่ก็จบสวยค่ะถือว่า ได้ก็ เป็น โอเค แทนที่แบบภาพกีฬามันๆอะ ใช่ ก็สนุกอีกแบบนะแล้วพี่ก็ชอบนะถ้าจริงเหมือนว่าเล่นเดี่ยวมันนั่งยาวๆเลยมันก็โอเคกว่าไงแต่เนี้ยมันไม่ชอบตรงแบบลุกอะนะลุก เพ ไป ราะ ลุ ว่าก ชุ มา ด15 นาทีอะไรเงี้ยมันต้อง ใช่ เปลี่ยนที่นั่ง ใช่ แล้วก็มันก็มึนๆง คือเห ง มือ ๆ น ตั้งสติกัน อารมณ์ประมาณว่า ไทัน ถ้าเราจะไปไหนก็ไปไม่ได้ต้องรอลุ้นคู่เราอยู่อะไรเงี้ย ค่ะแล้วก็ แต่ก็สนุกดี เอาไป10เลยค่ะเพราะเขาทริปเปิลอัพมา ให้ฝนเหรอก็ให้10ดีเพราะเป็นคู่กันไง เย้ขอบคุณค่ะ ดีครับเดี๋ยวเราไปเจอนี่ไฟนอลเทเบิล ขาวแล้วว่ะไกลมีชิปขาวแล้วไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ซิงเกิลเดย์ไฮโรลเลอร์ครับ รันดีมากตอนแรกเราเข้าโต๊ะมาเรามีชิปแค่3บิ๊กไบค์แต่ช่วงทามมิ่งคนตกถึงระดับ2อ่ะ1-2อ่ะคือเรารันดีตลอดเลย จนแบบมีชิปมาเฮซับกับเขาแล้วก็ชิปนำเขาด้วย แต่ก็เราออินไป2รอบเราไม่ชนะเขาเลยแล้วก็แพ้ก็โอเคครับ สนุก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนกำลังจะไปลงเมนอีเวนต์ไฟท์ A ค่ะ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเป้าหมายของเราในครั้งนี้ว่าอยากจะได้ถ้วยแชมป์จากเมนอีเวนต์เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวไปลุยกันยาวๆวันนี้ ตอนนี้ดินเนอร์เบรกนะคะเอเวอเรจมีประมาณ56,000ค่ะ ตอนนี้สแต็กฝนดีมากๆ มีอยู่ที่150,000ค่ะ ประมาณ190บิ๊กก็รู้สึกว่าวันนี้รันดีมากๆ แล้วก็จะเล่นอย่างมีสติต่อไปตอนนี้ในโต๊ะไม่มีใครอยากเล่นด้วยแล้วเพราะเล่นอะไรก็ชนะเขา แทนที่รู้สึกว่าได้มาอย่างเยอะเลยนะคะ ก็คือว่าฟอบมันเป็นเอท19 ฝนมีคิงควีนรอแจ็คอยู่เทิร์นเปิดมาเป็นคิงอีกใบหนึ่งแล้วก็มีคนเรสมาแล้วก็ริเวอร์แจ็คฝนเช็คไปก่อนที่ฝนนัดที่เทิร์นแล้วก็เขาเนี่ย all in ถ้าเขามีคิงใบหนึ่งยังไงก็สปิดกันเพราะว่ามันไม่มีฟลัดไม่มีฟูลเฮาส์แน่นอนฝนก็ snap call ไปเขาก็คิวเลยเขามีแค่แพร์เอทส่วนเราเนี่ยนัดสเตตตั้งแต่เทิร์นแล้วก็เลยได้สแต็กมาเยอะมากๆเลยค่ะโดยที่ไม่ได้ต้องออกแอคชั่นมากเลยตอนนี้นะคะฝนสุนันทชัด เมนอีเวนต์ไฟท์ A ผ่านเข้า Day 2 เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วยชิปตอนนี้มี82 Big Buy นะคะ
average อยู่ที่ 98 ซึ่งจริงๆก็คือได้อีกยาว เพราะว่า day 2 ก็ยังอีกยาวไกล แต่ว่าก็ดีใจมากๆ เพราะว่าวันนี้ก็ค่อนข้างเล่นได้ดี รู้สึกว่าตัดสินใจได้ดี แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆ ขออวดณจุดๆนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลุย day 2 กันต่อ yes 他要把里面那个 ID 写在外面。 แฮ่哎呀，这个没有翻出来。 หายใจหายคอได้คล่องไหมคะ 不在。哎呀！来个针，哎，多了一些。好，旁边酒也行，哎呀，酒也行。 จบแยกจริงๆ Day 2 ก็เรามีสแต็กประมาณหนึ่งค่ะ ก็เล่นได้มีแอคชั่นแล้วก็หลบหลีกได้ทันก็เพิ่งบัสไปนะคะ คนที่ 217 จากทั้งหมด 1,069 คนจริงๆ ก็ใกล้ ITM และอีกสักไม่เกิน 2 เลเวลก็น่าจะได้ แต่ว่าแฮนด์ท้ายเนี่ยฝนเหลือ 7.5 Big Buy ด้วยกัน เป็นดิลเลอร์พอดีเลย แล้วก็มี A Queen of Suits ซึ่งก็เป็นไพ่ที่ใช้กันได้เลยนะคะ ก็คือต้องเอาอีกแล้วแหละ ในโพซิชันนี้ในสแต็กที่เหลือขนาดนี้ก็เลือกที่จะออกอินไปนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอีก 2 คนที่เขาสแต็กหนากว่าเราเล่นอยู่ดีเพราะก็เล่นกัน สุดท้ายก็มีคนหมอบไปก็โชว์ดาวเขามีแฮกคิงส่วนฝนมีเอสควีนค่ะ ซึ่งฟอบเนี่ยเป็นฟลัดดอร์เขาก็มีไดมอนด์ใบหนึ่งแล้วก็มีไดมอนด์ A ใบหนึ่งซึ่งถ้าริเวอร์ตกฝัดเนี่ยเราก็จะทริปเปิลอัพแต่ไม่ติดก็เลยจบกิจกรรมวันนี้ค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าตัดสินใจได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ รู้สึกว่าก็โอเคแบบได้ฝึกอะไรมากขึ้นแล้วก็แฮปปี้แล้วค่ะ อันยองกาเซโย ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาหลีนะคะ จริงๆแล้วก็คือมาแข่ง FPT เชจูใช่ไหม แต่ว่าที่นี่เขาก็มีแอคทิวิตี้อย่างอื่น อย่างเช่นที่ฝนอยู่ที่นี่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นหนึ่งในกอล์ฟคอร์สที่แบบว่าฮิตมากๆในเกาหลีค่ะอากาศดีมาก หนาวมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ ตอนนี้ก็คือแบบเป็นลูกหมีเลย เดี๋ยวเราจะวอร์มอัพกันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะพาชาวเทนาตักมาชมบรรยากาศไซต์อีเวนท์ที่ไม่ใช่โป๊กเกอร์ในทริปนี้กันค่ะ I go perfect. Nice. Nice. Also part with confidence. ตีถึงกีแล้วแบบได้180อ่ะ Okay. อากาศดีมากแล้วตอนนี้ไม่หนาวเกินไปกับตายนะพ่อจ๋านี่คือเครื่องวัดระยะค่ะว่าเมื่อกี้ตีเท่าไหร่มันจะมีข้อมูลอยู่ได้ประมาณนี้สั้นๆน่ารักจะได้ดูว่าไม้ที่เราใช้แต่ละอันอะไรเงี้ยแบบตีได้เท่าไหร่จะได้วัดระยะว่ามันจะไปถึงไหนแล้วก็เราก็ดูได้ว่านี่คือหน้าสนามมันนี่ไงและนี่คือรายการของฝากนักกอล์ฟฝากไปแล้ว1 ลูกเลยนะ
Thank you Good game. Good game. ค่ะตอนนี้ก็ออกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสกอร์เนี่ยไม่ได้จดเพราะว่าทะลุเพดานไปแล้วเพราะว่าวันนี้ก็ตีได้อย่างเมามันมากใช้สนามคุ้มค่าสนามที่นี่ตียากมากๆค่ะเพราะว่ามันเป็นอัพฮิลตลอดคือตีขึ้นเขาไปเรื่อยๆแล้วที่ยืนก็ยากแต่ว่าก็เป็นสนามที่สวยมากๆแล้วก็ได้ยินว่ามีการแข่งขันกอล์ฟแบบเป็นทางการที่นี่ในหลายๆรายการค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้มาแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอากาศดีเพื่อนร่วมกวนน่ารักค่ะไมเคิลกับดาเลนก็คือยอดฝีมือดาเลนคือตีเก่งมากส่วนไมเคิลเนี่ยเราอยากจะบอกว่าบางหลุมเราก็สู้เขาได้สนามหน้าจะต้องสู้ไมเคิลให้ได้แต่ดาเลนนี่ต้องยอมจริงๆค่ะเป็นอาจารย์ที่ดีของฝนแล้วก็คอยแนะนำด้วยว่าตรงนี้เราทำอะไรยังไม่ดีพอปรับปรุงตรงไหนได้บ้างก็ขอบคุณเขามากๆเลยเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วแบบ thank you so much for coaching me ค่ะวันนี้ก็มันมากๆหวังว่าแฟนๆก็จะได้ชมบรรยากาศน่ารักๆแบบสดชื่นแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะเราเบรกกันอยู่Final Table เนี่ย9คนตอนนี้เหลือกันที่11คนค่ะฝนมีอยู่17 Big Buy ซึ่งก็ยังเล่นได้นะคะค่อนข้างลุ้นระทึกมากๆเพราะว่า Women Event ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เรามุ่งมั่นตั้งใจค่ะแล้วก็มันก็เข้าใกล้เกิน 50% แล้วค่ะFinal Table มันเป็นความรู้สึกที่ปลื้มปิ่มอย่างบอกไม่ถูกค่ะถึงแม้ว่า ITM 7 คนตอนนี้ชิปเราก็คือแบบอยู่ในเกณฑ์ที่ดียังเล่นได้อยู่ค่ะตื่นเต้นมาก Final Table แรกของทัวร์มาแล้วมันนี่จำครับตอนนี้เหลือกัน6คนแล้วไปกันต่อมาแล้วเหลือเชื่อ Ace King Suit All in. Orange Orangeทำไงต่อเล่นไม่เป็นแล้วทริปเปิลอัพอะแล้วเล่นยังไงต่อไอ้สาวกันริบอะไอ้สาวกันริบอะดีมากดีมากถูกแล้วเดี๋ยวเขาคิดเขาเล่นผิดเขาเล่นผิดถูกแล้ว โอเค let's go Go in ไล่มากไล่มาก
3 คนสุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้ ก็ไปลุยกันต่อ My goodness 3 วันจะได้คุยเลย โอเค take a photo let's go ผู้เอกในมือมีเท่าไหร่ก็ต้อง all in มีคน snap call ติดฟูเฮาไม่มีอะไรลั่นแชมป์ไปกว่านี้แล้ว congratulation แชมป์ของฝนอันแรกเทหน้าตักทีมสตาร์ฝ่ายหญิงขออนุญาตนำนะคะ ขออนุญาตนำนะคะ เราเกณฑ์คนไทยมาแบบเยอะๆสุดยอดครับ แบบ the best player make your wish อะหนูเขียนว่า win Impact of Trophy Women Event and Win Men Tournament ซินไฟเออย่างนี้เลย ได้แชมป์แรกมาแล้วค่ะเย้ สรุปจบทริปนี้ครับ 7 บุลเลต0แคชก็ต้องบอกว่ามันก็เป็น mixed feeling นะครับ มีทั้งความผิดหวัง มีทั้งความกระหาย แล้วก็มีทั้งความเศร้าโศกเสียใจที่แบบว่ามันเหมือนบางทีโป๊กเกอร์เนี่ยเราก็ไม่ทำอะไรผิดเลยนะในแต่ละสปอตซึ่งจริงๆมันก็มีผิดบ้างนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เล่นดีมากแล้วก็แบบเจอคูลเลอร์บ้างเจอแบดบีดบ้างซึ่งบางทีมันก็เป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะครับมันทำให้เราเข้าใจถึงเรื่องของ variance เลยคำว่า variance หรือว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็บางทีมันเล่นงานเราอย่างหนักหน่วงจริงๆคือทริปนี้เป็นทริปที่แบบเป็นวันหยุดของคนจีนวันหยุดของคนจีนมาเยอะมากแบบคนจีนรวยๆนี่คือแบบเยอะมากอ่ะแล้วเขามาเล่นเหมือนแบบไมโครเลยคือแบบต้องเข้าใจว่ามัน relevant อยู่แล้วเรื่องของเน็ตเวิร์ธของเราสมมติผมมีตังค์10,000 ล้านอย่างเงี้ยการที่ผมมาเล่น buy in แบบ 80,000 ซึ่งจริงๆมันก็เป็นไฮโรลเลอร์แล้วอ่ะผมก็มาแบบ all in แบบมั่วๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่ได้มีตังค์10,000 ล้านไง 80,000 ผมก็ทำงานหาเงินมา buy in แต่ว่าเขามา all in pre flop ด้วย queen 4 off suit อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมีคู่คิงผมก็ snap call ไปแล้วก็ flop queen high turn 4อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับมันก็หงุดหงิดนะคืนนั้นนอนไม่หลับเลยแต่ว่าพี่ปุณณัฐก็บอกว่าเราต้องดีใจนะที่ฟิลมันเป็นแบบนี้เราต้องดีใจนะที่เขาเล่นแบบนี้กับเราเพราะว่ามันคือเกมที่แบบเป็นเกมดีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกมดีคือฟิลมันดีมากเราต้องดีใจแต่ว่าคนที่โดนพันิชเนี่ยกลับไม่ใช่คนที่เล่นแย่ๆกับเป็นคนที่เป็นเรามันเศร้าว่ะ หลายความรู้สึกมากเลยค่ะแต่ว่าจริงๆตอนแข่งเสร็จอ่ะมันเหมือนแบบพอมันได้อินเดอร์มันนี่จริงๆแล้วอ่ะมันก็รู้สึกว่าโอเคมันเหมือนมันผ่านตรงนั้นไปได้แล้วแล้วก็พอได้มาแบบ realize กับตัวเองจริงๆแล้วรู้สึกว่ากีฬาโป๊กเกอร์เป็นอะไรที่ให้อะไรกับเราได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบสมาธิหรือว่าการที่แบบว่าเราจะมีลูกล่อลูกชนยังไงหรือว่ามันมีอะไรที่มันสนุกมากกว่าแค่แบบเราถือไพ่อะไรอ่ะพอได้รู้จักโป๊กเกอร์มากขึ้นก็รู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่แบบเฮ้ยมันน่าคิดต่อมันเป็นแบบทัศนคติหรือว่าแบบมันเป็นแบบการลงทุนที่แบบว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งที่มันเกิดตรงหน้าให้เราแบบ หรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้าเราจะทำมันต่อไงว่าเราทำไงให้มัน หรือว่าถ้าเกิดว่ามันไปไม่ได้แล้วเราจะถอนตัวยังไงให้มันไววะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้จักการยอมมากขึ้นวางลงบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปทู่ซีเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็ใหม่มากๆสำหรับเราใช่ถ้าเกิดว่าแบบมีโอกาสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าได้มาอีกในแบบทัวร์นาเมนต์หรืออะไรต่างๆก็รู้สึกว่าอยากลองเหมือนกันแล้วก็วันนี้พี่ฝนก็ได้แชมป์ด้วยดีใจมากๆอ่ะแบบโคตรดีใจ ดีใจมากดีใจกับพี่ฝนมากๆแบบเขาตั้งใจมากๆมุ่งมั่นมากๆ
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกนะคะ ขอบคุณเทน่าแต่ ขอบคุณ มากๆนะครับ นะคะ ที่ชวนมาแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่โคตรดีมากๆใน ใช่ ชีวิตผ ใน มนะค ชี รับ วิต จาก 2 รายการที่เราตั้งใจไว้ อันนึงเข้า Day 2 เราก็แบบแฮปปี้มากแล้ว เพราะว่า Main Event ยังเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายากที่สุดสำหรับฝน ส่วน Women Event เนี่ยก็คือเราก็ได้ถ้วยมาฝากแฟนๆ รายการเทนาตะแล้วก็แฟนๆ ชาวไทยที่ดูอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ตั้งใจแล้วก็ทำได้ค่ะ อย่างที่บอกว่าปีเนี้ยประกาศไว้ตั้งแต่ทัวร์ก่อน บอกว่าอยากจะได้ถ้วยแล้วก็อยากจะอยู่ท็อป100ประเทศไทยตอนนี้นะคะณวันนี้นะคะอยู่ที่ 94 แล้วก็ได้ถ้วยกลับบ้านมาแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆค่ะ ถ้าต่อไปคืออะไรบ้างนะคะฝนรู้สึกว่าถ้าเป้าหมายใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะคืออยากจะเป็นผู้หญิงไทยที่อยู่ในแรงสูงที่สุดของผู้หญิงไทยค่ะซึ่งตอนนี้มีคนสูงกว่าเราอยู่ ซึ่งอยู่แบบท็อป 10 นะคะ เป้าหมายมันก็ยังอีกยาวไกลมากๆ แล้วก็ยังมีอีกหลาย10 ปีให้ฝนได้ฝึกฝนค่ะ ก็คิดว่าวันหนึ่งเราก็อยากจะไปแตะแรงนั้นให้ได้ค่ะ เป็นผู้หญิงคนไทยคนที่ได้เอาทามานี่ริสจากทัวร์นาเมนต์สูงที่สุดค่ะ รอถึงวันนั้นนะคะ